สัวยาได้เลยมาแล้วมาแล้วกระโปรงไปวะว้าวมาแล้วสนุกนะลั่นต่อลั่นเลยอ่ะควันมันเริ่มเยอะได้แล้วโอ้ว้าวโอ้ผมยังอยู่โอ้โหต้องหลอกดีกว่าโอ้โหควันแบบควันบาดใจมากอ่ะทำแบบนี้บันเทิงนะพี่ไปแล้วหมดไป1 บั้ง